War never changes หรือสงครามไม่เคยเปลี่ยนนี่น่าจะเป็นประโยคที่บอกภาพรวมของสงครามได้ดีที่สุดเพราะไม่ว่าจะเป็นสงครามเล็กหรือใหญ่สิ่งที่ไม่เคยเปลี่ยนไปเลยนั่นก็คือความสูญเสียไม่ว่าจะเกิดขึ้นกับฝ่ายไหนเพราะสิ่งที่ทำร้ายเราไม่ได้มาจากนอกโลกไม่ใช่ภัยธรรมชาติแต่กลับเป็นมนุษย์ที่ทำลายกันเองอย่างโหดร้ายและในท่ามกลางเสียงปืนใหญ่กลิ่นควันไฟและโคลนในสนามเพาะยังมีอีกสิ่งหนึ่งที่เป็นปัจจัยสำคัญของทหารไม่ว่าจะเป็นฝ่ายไหนนั่นก็คืออาหารเพราะกองทัพต้องเดินด้วยท้องเสมอไม่ว่ากองทัพของคุณจะเก่งมาจากไหนแต่ถ้าขาดเสบียงและอาหารก็สามารถแพ้ได้ง่ายๆเหมือนกันและเดี๋ยววันนี้ผมจะพาทุกคนไปรู้จักกับอาหารของทหารในสงครามโลกครั้งที่1สงครามที่เปลี่ยนโลกเป็นทั้งใบและก่อนที่เราจะไปดูเมนูอาหารเดี๋ยวเรามาดูจุดเริ่มต้นของสงครามโลกครั้งที่1กันก่อนต้องย้อนกลับไปก่อนปี 1914 ยุโรปในช่วงนั้นเต็มไปด้วยความตึงเครียดทั้งความขัดแย้งทางด้านการเมืองการแข่งขันในด้านกองทัพการล่าอาณานิคมความชาตินิยมและระบบพันธมิตรที่ผูกประเทศต่างๆเข้าไว้ด้วยกันหากประเทศไหนเข้าร่วมสงครามประเทศพันธมิตรก็ต้องเข้าร่วมสงครามไปด้วยและในช่วงนั้นประเทศมหาอำนาจต่างแข่งขันกันเพื่อแสดงความยิ่งใหญ่อังกฤษกับเยอรมันแข่งขันกันสร้างกองทัพเรือฝรั่งเศสยังไม่ลืมความพ่ายแพ้ที่มีต่อเยอรมันในสงครามฝรั่งเศสปรัสเซียส่วนออสเตรียฮังการีก็มีความกังวลเรื่องชนชาติต่างๆภายในจักรวรรดิส่วนรัสเซียก็มีอิทธิพลเหนือคาบสมุทรบอลข่านในขณะที่เซอร์เบียก็ต้องเผชิญกับกลุ่มผู้ก่อการร้ายที่สนับสนุนแนวคิดชาตินิยมอย่างกลุ่มแบ็คแฮนด์แต่ก็มีบางแหล่งข้อมูลที่บอกว่ามีเจ้าหน้าที่รัฐและนายทหารระดับสูงคอยช่วยเหลือกลุ่มนี้อยู่ซึ่งปัญหาเหล่านี้ทำให้ยุโรปเหมือนกับระเบิดที่รอวันจุดชนวนและชนวนที่ว่าเกิดขึ้นในวันที่ 28 มิถุนายน ปี 1914 อาร์คเดยุคฟรานซ์เฟอร์ดินานด์รัชทายาทแห่งจักรวรรดิออสเตรียฮังการีได้เสด็จเยือนเมืองซาราเยโวในบอสเนียในระหว่างนั้นพระองค์และพระชายาโซฟีได้ถูกลอบสังหารโดยนายกัฟฟิโอโรปินซักชายชาตินิยมชาวบอสเนียเซิร์ฟและเป็นหนึ่งในกลุ่มแบ็คแฮนด์ซึ่งหลังจากเหตุการณ์ลอบสังหารออสเตรียฮังการีได้โทษเซอร์เบียว่าเป็นต้นเหตุของการสิ้นพระชนม์และต้องการใช้เหตุการณ์นี้จัดการภัยคุกคามจากชาตินิยมชาวเซิร์ฟแต่ปัญหาคือเซอร์เบียมีรัสเซียคอยสนับสนุนส่วนออสเตรียฮังการีก็มีเยอรมันหนุนหลังอยู่เมื่อออสเตรียฮังการีส่งข้อตกลงไปให้เซอร์เบียซึ่งเซอร์เบียก็ยอมรับหลายข้อแต่ก็ไม่ได้ยอมรับทั้งหมดเพราะกระทบต่ออำนาจและความมั่นคงของประเทศเซอร์เบียสุดท้ายในวันที่ 28 กรกฎาคม ปี 1914 ออสเตรียฮังการีได้ประกาศสงครามกับเซอร์เบียและจากสงครามระหว่าง2ประเทศไฟสงครามก็ค่อยๆลุกไหม้กลืนยุโรปไปทั้งทวีปรัสเซียเริ่มระดมพลเพื่อมาช่วยเซอร์เบียทางฝั่งเยอรมันก็มองว่ารัสเซียเป็นภัยจึงประกาศสงครามกับรัสเซียและต่อมาเยอรมันก็ได้ประกาศสงครามกับฝรั่งเศสซึ่งเยอรมันต้องการบุกฝรั่งเศสโดยผ่านทางเบลเยียมแต่เบลเยียมซึ่งเป็นประเทศที่เป็นกลางกลับโดนบุกไปด้วยทำให้อังกฤษต้องประกาศสงครามกับเยอรมันเพื่อปกป้องประเทศที่เป็นกลางและเพื่อหยุดยั้งการขยายอิทธิพลของเยอรมันซึ่งสงครามโลกครั้งที่1ได้แบ่งออกเป็น2ฝ่ายใหญ่ๆได้แก่ฝ่ายมหาอำนาจกลางนำโดยออสเตรียฮังการีเยอรมันต่อมาก็มีจักรวรรดิออตโตมันและบัลแกเรียเข้าร่วมทีหลังส่วนอีกฝ่ายหนึ่งก็คือฝ่ายสัมพันธมิตรนำโดยฝรั่งเศสอังกฤษรัสเซียต่อมาก็มีอิตาลีญี่ปุ่นและสหรัฐอเมริกาเข้าร่วมในช่วงหลังของสงครามและเมื่อสงครามเริ่มขึ้นหลายคนในยุโรปเชื่อว่ามันจะจบเร็วบางคนคิดว่าทหารจะได้กลับบ้านก่อนคริสต์มาสแต่ในความเป็นจริงแล้วกลับโหดร้ายกว่านั้นมากซึ่งแนวรบด้านตะวันตกโดยเฉพาะในฝรั่งเศสและเบลเยียมกลายเป็นสงครามสนามเพาะทหารหลายล้านคนต้องใช้ชีวิตในสนามเพาะที่เฉอะแฉะหนาวเหน็บสกปรกและเต็มไปด้วยความตายซึ่งการรบไม่ได้จบเร็วเหมือนที่นายพลหลายคนคาดไว้แต่มันกลายเป็นการต่อสู้ที่ยืดเยื้อเป็นอย่างมากและในสงครามโลกครั้งที่1ยังเป็นสงครามที่เทคโนโลยีเข้ามามีบทบาทเป็นอย่างมากไม่ว่าจะเป็นปืนกลปืนใหญ่รถถังเครื่องบินเรือดำน้ำและแก๊สพิษซึ่งเทคโนโลยีเหล่านี้ได้ถูกนำมาใช้ในสนามรบทำให้มีจำนวนผู้เสียชีวิตที่สูงมากโดยผู้เสียชีวิตในสงครามโลกครั้งที่1จะอยู่ที่ประมาณ 20-22 ล้านคนและเป็นสงครามที่ไม่ได้กระทบแค่ทหารแนวหน้าแต่ยังลากพลเรือนเศรษฐกิจโรงงานและชีวิตประจำวันของคนทั้งทวีปก็ไปเกี่ยวข้องด้วยจึงถือว่าเป็นสงครามที่ใช้ทรัพยากรที่สูงมากและยังมีการสู้รบกันในหลายพื้นที่ทั้งยุโรปตะวันออกกลางและแอฟริกาและเมื่อเข้าสู่ปี 1917 ซึ่งเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญเมื่อรัสเซียเกิดการปฏิวัติภายในประเทศแล้วค่อยๆถอนตัวออกจากสงครามซึ่งเป็นขณะเดียวกันที่อเมริกาเข้าร่วมฝ่ายพันธมิตรหลังจากความตึงเครียดเรื่องสงครามเรือดำน้ำของเยอรมันและปัจจัยทางการเมืองอื่นๆซึ่งการมาถึงของกำลังคนและทรัพยากรจากสหรัฐทำให้ช่วยเพิ่มแรงกดดันต่อฝ่ายมหาอำนาจกลางเป็นอย่างมากและเมื่อมาถึงในปี 1918 เยอรมันและพันธมิตรเริ่มอ่อนแรงทั้งในด้านเศรษฐกิจที่ย่ำแย่ทหารที่เหนื่อยล้าและประชาชนในประเทศที่เริ่มไม่ทนกับสงครามและเมื่อมาถึงวันที่ 11 พฤศจิกายน ปี 1918 ก็ได้มีการลงนามสงบศึกทำให้สงครามโลกครั้งที่1ยุติลงแต่ผลกระทบของสงครามไม่จบง่ายๆจักรวรรดิใหญ่หลายแห่งล่มสลายทั้งออสเตรียฮังการีออตโตมันเยอรมันและรัสเซียและสนธิสัญญาแวร์ซายน์หลังจากสงครามก็ได้ทิ้งความไม่พอใจไว้ให้กับเยอรมันทำให้กลายเป็นชนวนที่ทำให้โลกต้องเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่2และหลังจากเรารู้ประวัติสงครามโลกครั้งที่1แล้วเดี๋ยวเรามาดูเมนูอาหารของทหารในสงครามโลกครั้งที่1กันดีกว่า
มาเริ่มที่เมนูแรกเอลซัตเบรดหรือขนมปังทดแทนของเยอรมันซึ่งคำว่าเอลซัตในภาษาเยอรมันหมายถึงของทดแทนและคำนี้ก็ได้กลายเป็นคำที่สำคัญมากในช่วงสงครามโลกครั้งที่1โดยเฉพาะในเยอรมันเพราะเยอรมันถูกกองทัพเรืออังกฤษปิดล้อมทางทะเลทำให้การนำเข้าอาหารและวัตถุดิบจำนวนมากทำได้ยากจึงต้องหาของที่มาทดแทนกันและเมื่อแป้งสาลีขาดแคลนเยอรมันจึงต้องหาทางทำขนมปังด้วยของที่ตัวเองมีทำให้ขนมปังของพวกเขาจึงต้องผสมวัตถุดิบหลายอย่างเข้าไว้ด้วยกันอย่างเช่นแป้งไรซ์มันฝรั่งแป้งชนิดอื่นๆหรือวัตถุดิบทดแทนอีกหลายอย่างและในช่วงที่ขาดแคลนหนักๆส่วนผสมที่นำมาใช้ก็คุณภาพต่ำลงเรื่อยๆซึ่งมีการเล่าว่ามีการผสมขี้เลื่อยลงไปด้วยเพื่อเป็นการเพิ่มปริมาณและวิธีการทำคือการนำแป้งที่มีอยู่อย่างเช่นแป้งสาลีหรือแป้งไรซ์ที่มีอยู่อย่างจำกัดนำมาผสมเข้ากับมันฝรั่งบดหรือวัตถุดิบทดแทนอื่นๆจากนั้นเติมน้ำเกลือและยีสต์จากนั้นนวดให้เข้ากันก่อนจะนำไปอบให้สุกเป็นก้อนขนมปังซึ่งขนมปังที่ได้จะมีเนื้อแน่นหยาบและมีรสชาติที่ด้อยกว่าขนมปังปกติมากซึ่งรสชาติจะออกไปทางเปรี้ยวจากแป้งไรซ์และไม่ค่อยหอมแบบขนมปังที่ใช้แป้งสาลีซึ่งสิ่งที่น่าสนใจของเมนูนี้คือมันไม่ได้เป็นแค่อาหารของทหารเท่านั้นแต่มันยังรวมไปถึงประชาชนในเยอรมันด้วยเพราะทั้งทหารในแนวหน้าและประชาชนในแนวหลังก็ต้องเผชิญกับการขาดแคลนเช่นกันทำให้มันเป็นตัวบอกว่าสงครามไม่ได้ทำลายแค่เมืองหรือในสนามรบแต่มันค่อยๆเปลี่ยนรสชาติของขนมปังที่ผู้คนกินอยู่ทุกวันด้วยเมนูต่อมา sausage ration หรือว่าไส้กรอกเสบียงซึ่งไส้กรอกเป็นอาหารที่มีประวัติยาวนานมากในยุโรปโดยมีต้นกำเนิดมาจากวิธีการถนอมเนื้อสัตว์ให้สามารถเก็บรักษาได้นานขึ้นโดยการบดเนื้อผสมเครื่องเทศและบรรจุใส่ไส้สัตว์ก่อนนำไปตากแห้งรมควันหรือว่าปรุงสุกและในช่วงสงครามโลกครั้งที่1ไส้กรอกจึงกลายเป็นอาหารที่มีความสำคัญให้กับทหารในหลายประเทศโดยเฉพาะในเยอรมันเพราะไส้กรอกสามารถเก็บรักษาได้ง่ายพกพาง่ายและให้พลังงานที่สูงซึ่งในเยอรมันมีการทำไส้กรอกหลากหลายชนิดมากหนึ่งในนั้นคือเอิร์ฟเวิร์ดซึ่งมันคืออาหารสำเร็จรูปที่ทำมาจากถั่วผสมกับมันหมูปรุงรสและอัดแท่งคล้ายไส้กรอกถูกคิดค้นในช่วงศตวรรษที่19ซึ่งมันสามารถนำไปละลายกับน้ำร้อนให้กลายเป็นซุปถั่วที่ให้พลังงานและสะดวกต่อการพกพาโดยทำให้มันได้รับความนิยมในกองทัพในช่วงที่ทรัพยากรอาหารขาดแคลนซึ่งรสชาติของไส้กรอกเสบียงจะมีความเค็มมันรสชาติเข้มข้นส่วนไส้กรอกถั่วเมื่อนำไปทำเป็นซุปจะมีรสชาติที่เข้มข้นอยู่ท้องและให้พลังงานได้ดีมากซึ่งมันคือเมนูที่สะท้อนชีวิตของทหารในสงครามโลกครั้งที่1ได้อย่างชัดเจนซึ่งซุปถั่วกับไส้กรอกอาจจะฟังดูเป็นอาหารที่เรียบง่ายในสายตาคนทั่วไปแต่สำหรับทหารในแนวหน้ามันคือพลังงานความอบอุ่นและความหวังเล็กๆในวันที่โลกเต็มไปด้วยความโหดร้ายเมนูต่อมา Bully Beef มันคือเนื้อวัวเค็มแบบกระป๋องซึ่งชื่อของมันเชื่อว่าเพี้ยนมาจากภาษาฝรั่งเศสอย่างคำว่า Buff Bouillie ที่แปลว่าเนื้อต้มก่อนจะเพี้ยนกันมาเป็น Bully Beef ในภาษาอังกฤษซึ่งอาหารชนิดนี้ได้รับความนิยมมาตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่19เมื่อเทคโนโลยีในการถนอมอาหารด้วยการบรรจุกระป๋องเริ่มพัฒนาอย่างรวดเร็วทำให้สามารถเก็บเนื้อสัตว์ไว้ได้นานโดยไม่เน่าเสียพอมาถึงในช่วงสงครามโลกครั้งที่1 Bully Beef ก็ได้กลายเป็นเสบียงหลักของทหารอังกฤษและทหารจากประเทศในเครือจักรภพเพราะเนื่องจากมันสามารถผลิตได้จำนวนมากเก็บรักษาได้ง่ายขนส่งสะดวกและสามารถเปิดกินได้ทันทีโดยไม่ต้องปรุงเพิ่มถึงแม้จะถูกทหารหลายคนบ่นเรื่องรสชาติและความมันแต่มันก็ยังเป็นแหล่งพลังงานที่สำคัญที่ช่วยให้พวกเขามีแรงในการรบและวิธีการทำพวกเขาจะนำเนื้อวัวมาหั่นหรือสับเป็นชิ้นเล็กๆปรุงด้วยเกลือเพื่อช่วยในการถนอมอาหารจากนั้นนำไปต้มจนสุกแล้วอัดลงกระป๋องพร้อมกับน้ำเนื้อหรือไขมันบางส่วนก่อนจะปิดผนึกและผ่านกระบวนการความร้อนเพื่อยืดอายุการเก็บรักษาเมื่อถึงมือทหารก็สามารถเปิดกินได้ทันทีหรือถ้าจะให้ดีก็สามารถนำไปอุ่นรวมกับมันฝรั่งหัวหอมหรือผักต่างๆเพื่อช่วยเพิ่มรสชาติและความอิ่มท้องได้และรสชาติของ Bully Beef จะมีรสชาติเค็มๆมีความมันจากไขมันที่แทรกอยู่ตัวเนื้อจะมีความนุ่มมีความร่วนๆไม่ได้มีรสชาติที่ซับซ้อนมากนักซึ่งในช่วงแรกๆอาจจะเป็นอาหารที่กินได้ไม่ยากนักแต่เมื่อทหารต้องกินเมนูนี้ซ้ำๆเป็นเดือนหรือเป็นปีรสชาติก็อาจจะจำเจทำให้ทหารหลายคนรู้สึกเบื่อเมนูนี้เป็นอย่างมากซึ่งมีบันทึกและจดหมายของทหารจำนวนมากที่บ่นเกี่ยวกับ Bully Beef ซึ่งถึงแม้เมนูนี้จะช่วยให้รอดจากความหิวแต่มันก็กลายเป็นสัญลักษณ์ของความจำเจในชีวิตประจำวันของทหารแนวหน้าเมนูต่อมา Duff Pudding มันเป็นของหวานดั้งเดิมของอังกฤษที่ถูกคิดค้นมาตั้งแต่ศตวรรษที่16ซึ่งคำว่า Duff เป็นคำแสแลงเก่าของอังกฤษที่แปลว่าแป้งโดและเมื่อเข้าสู่สงครามโลกครั้งที่1 Duff Pudding ก็ได้กลายเป็นของหวานที่พบได้บ่อยที่สุดในกองทัพอังกฤษเพราะด้วยวัตถุดิบส่วนใหญ่สามารถเก็บไว้ได้นานขนส่งสะดวกและให้พลังงานที่จำเป็นกับทหารในสนามรบและถึงแม้สูตรขนมในช่วงสงครามจะเปลี่ยนไปบ้างตามข้อจำกัดด้านเสบียงซึ่งวัตถุดิบหลักที่ใช้จะเป็นแป้งไขมันสัตว์น้ำตาลลูกเกดและผลไม้แห้งเล็กน้อยซึ่งวิธีการทำคือการนำส่วนผสมทั้งหมดมาคลุกให้เข้ากันจนได้เนื้อแป้งที่เหนียวจากนั้นนำไปปั้นหรืออัดใส่หม้อให้แน่นห่อด้วยผ้าหรือปิดด้วยฝาให้มิดชิดและนำไปต้มในน้ำเดือดจนสุกก็จะได้เนื้อเค้กที่แน่นมีรสชาติหวานอ่อนๆมีความมันจากไขมันสัตว์แล้วก็ไม่ได้มีเนื้อที่นุ่มเบาเหมือนกับเค้กในปัจจุบันแต่ในสนามรบมันคือของหวานที่มีคุณค่าทางใจเป็นอย่างมากสำหรับทหารที่ต้องใช้ชีวิตอยู่ในสนามรบเป็นเวลานานของหวานอย่างพุดดิ้งดัฟก็ถือว่าเป็นอาหารที่พิเศษที่ไม่ได้มีมาให้กินบ่อยๆซึ่งการได้กินของหวานแบบนี้ก็ช่วยสร้างความรู้สึกผ่อนคลายจากความตึงเครียดของสงครามได้
เมนูต่อมาโปเตโต้พายหรือว่าพายมันฝรั่งมันเป็นอาหารที่ดูเรียบง่ายมากแต่ในสงครามโลกครั้งที่ 1มันกลับมีคุณค่าต่อทหารเป็นอย่างมากซึ่งโปเตโต้พายมาจากอาหารพื้นบ้านของอังกฤษและไอซ์แลนด์ที่ได้รับความนิยมตั้งแต่ในช่วงศตวรรษที่ 18-19 โดยเฉพาะในครอบครัวชนชั้นแรงงานเพราะด้วยมันฝรั่งเป็นพืชที่ปลูกง่ายราคาถูกและให้พลังงานที่สูงเหมาะสำหรับการเลี้ยงคนเป็นจำนวนมากและเมื่อเข้าสู่ช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1วัตถุดิบต่างๆเริ่มหายากทำให้โปเตโต้พายถูกดัดแปลงให้เรียบง่ายมากขึ้นโดยใช้เนื้อกระป๋องหรือวัตถุดิบที่หาได้ในขณะนั้นแทนเนื้อสดและด้วยความที่มันทำง่ายใช้วัตถุดิบน้อยและให้พลังงานที่สูงทำให้เมนูนี้เป็นหนึ่งในอาหารที่พบได้บ่อยที่สุดในโรงครัวของกองทัพอังกฤษซึ่งวิธีการทำคือการนำมันฝรั่งไปต้มให้สุกจากนั้นนำมาบดหรือหั่นเป็นชิ้นเล็กๆและนำมาผสมกับเนื้อและผักปรุงรสด้วยเกลือและนำเข้าเตาอบแต่ถ้าไม่มีเตาอบก็สามารถทำบนกระทะได้รสชาติของมันจะมีความเค็มมันและให้ความรู้สึกที่ดีกว่าอาหารกระป๋องเย็นๆและถ้าได้ใส่หัวหอมเครื่องเทศก็จะมีกลิ่นหอมจนกลายเป็นมื้ออาหารที่ทหารรอคอยเลยทีเดียวเมนูต่อมาฮาร์ดแท็กมันคือบิสกิตที่โคตรแข็งและเป็นหนึ่งในอาหารที่มีประวัติยาวนานหลายร้อยปีแต่มาเริ่มนิยมในช่วงยุคของการเดินเรือเมื่อกะลาสีและทหารจะต้องออกเดินทางเป็นเวลานานถ้าเอาเสบียงที่เป็นของสดออกไปก็จะอยู่ได้ไม่นานพวกเขาจึงใช้ฮาร์ดแท็กเป็นเสบียงแทนเพราะตัวฮาร์ดแท็กสามารถทำได้ง่ายเพียงใช้แป้งกับน้ำอาจจะมีการใส่เกลือเล็กน้อยก่อนจะนำไปอบหลายครั้งจนแห้งและแข็งมากทำให้มันสามารถเก็บไว้ได้นานหลายเดือนหรืออาจจะเป็นปีเลยก็ได้ซึ่งฮาร์ดแท็กถูกนำมาใช้ในกองทัพหลายประเทศทั่วโลกรวมไปถึงในช่วงสงครามปฏิวัติฝรั่งเศสสงครามกลางเมืองอเมริกาและยังคงถูกใช้เป็นเสบียงสำคัญของทหารในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1อีกด้วยเพราะมันมีราคาที่ถูกขนส่งได้ง่ายและยังให้พลังงานที่ดีอีกด้วยซึ่งรสชาติของมันจะมีความจืดๆเค็มนิดหน่อยแห้งและแข็งมากแต่ข้อดีก็คือมันให้คาร์โบไฮเดรตและสามารถเก็บไว้ได้นานซึ่งทหารหลายคนมักจะนำไปกินคู่กับชากาแฟหรือสตูโดยการแช่มันไว้ในน้ำเพื่อให้มันนุ่มและสามารถกินได้ง่ายซึ่งในสงครามโลกครั้งที่ 1ทหารอังกฤษจะได้ฮาร์ดแท็กเป็นส่วนหนึ่งของเสบียงซึ่งบิสกิตเหล่านี้ทหารหลายคนก็ไม่ได้แค่เอาไปกินอย่างเดียวแต่มีบางคนเอามันไปแกะสลักวาดรูปและเก็บไว้เป็นของที่ระลึกกลับบ้านเมนูต่อมาวอฟเฟลดิงมันมีลักษณะคล้ายกับซอสที่มีสีน้ำตาลเข้มทำมาจากเนื้อที่สกัดมาอย่างเข้มข้นนิยมมาไปผสมน้ำร้อนให้กลายเป็นเครื่องดื่มรสเค็มที่มีกลิ่นเนื้อซึ่งมันถูกผลิตขึ้นในช่วงปลายศตวรรษที่ 19และได้รับความนิยมในอังกฤษอย่างมากทั้งในหมู่แรงงานคนเดินทางและผู้ที่จะต้องเผชิญกับอากาศหนาวเย็นเพราะมันสามารถเปลี่ยนน้ำร้อนธรรมดาให้กลายเป็นน้ำร้อนที่มีรสชาติได้หรือจะทากินกับขนมปังก็ได้เช่นกันและเมื่อมาถึงสงครามโลกครั้งที่ 1เมนูนี้จึงกลายเป็นสิ่งที่เหมาะมากกับกองทัพในสงครามเนื่องจากมันมีขนาดที่เล็กพกพาได้ง่ายเก็บไว้ได้นานและสามารถเปลี่ยนน้ำร้อนธรรมดาให้กลายเป็นเครื่องดื่มที่มีรสชาติได้เพียงไม่กี่นาทีซึ่งสภาพแวดล้อมในสนามเพาะที่เต็มไปด้วยความหนาวเย็นความชื้นและความเหนื่อยล้าการได้เครื่องดื่มร้อนๆก็สามารถทำให้ทหารมีกำลังใจและสามารถคลายความเหนื่อยล้าได้ซึ่งรสชาติของมันจะออกไปทางเค็มๆมีกลิ่นเนื้อที่ชัดเจนจะออกไปทางเป็นซุปมากกว่าเครื่องดื่มและมีความขมนิดๆที่ปลายลิ้นหรือจะเอามาทากินกับขนมปังก็อร่อยไปอีกแบบเมนูต่อมาเอลซัตคอฟฟี่หรือกาแฟทดแทนของเยอรมันซึ่งอย่างที่บอกในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1เยอรมันถูกกองทัพเรืออังกฤษปิดล้อมทางทะเลทำให้การนำเข้าสินค้าหลายชนิดทำได้ยากรวมไปถึงเมล็ดกาแฟรัฐบาลและประชาชนจึงหันมาใช้วัตถุดิบภายในประเทศแทนอย่างเช่นรากของต้นชิโคลีข้าวบาเล่ข้าวไรลูกโอ๊กคั่วหรือแม้แต่เปลือกมันฝรั่งนำไปคั่วและบดชงเป็นเครื่องดื่มร้อนที่มีสีคล้ายกับกาแฟบางสูตรก็จะมีรสขมมีกลิ่นคั่วแต่ก็จะไม่มีคาเฟอีนถึงแม้รสชาติจะไม่เหมือนกาแฟแท้ๆแต่เครื่องดื่มนี้ก็ได้กลายเป็นส่วนหนึ่งของชีวิตประจำวันในหมู่ประชาชนและทหารเยอรมันเพราะมันยังช่วยให้ความอบอุ่นและให้ฟีลคล้ายกับกาแฟในวันที่ทรัพยากรขาดแคลนอย่างหนักเมนูต่อมา Beef Tea หรือว่าชาเนื้อซึ่งมันมีต้นกำเนิดในยุโรปในช่วงศตวรรษที่ 18-19 โดยมันเป็นเครื่องดื่มที่ทำมาจากการเคี่ยวเนื้อวัวเพื่อสกัดน้ำซุปและรสชาติออกมาให้ได้มากที่สุดเดิมทีมันถูกใช้เป็นอาหารสำหรับผู้ป่วยในโรงพยาบาลและผู้ที่มีร่างกายอ่อนแอเพราะเชื่อว่าสามารถให้พลังงานและช่วยฟื้นฟูร่างกายได้ต่อมาในช่วงสงครามโลกครั้งที่ 1เครื่องดื่มชนิดนี้ก็ได้รับความนิยมอย่างมากในอังกฤษและประเทศในเครือจักรภพจนได้กลายเป็นหนึ่งในเครื่องดื่มของทหารในยุคนั้นส่วนรสชาติจะมีความเค็มอ่อนๆหอมกลิ่นเนื้อแต่ก็ไม่ได้เข้มข้นจนเกินไปเหมาะแก่การกินเล่นเพื่อคลายหนาว